นี้เราพาน้องอาดินกับน้องหน้ามาเที่ยวทะเลกันนะครับน้องหน้าเล่นอะไรอยู่น้องหน้าอยู่ในเรือใช่ไหมนั่นเป็นเรือหรือเปล่าอ๋อคลื่นแรงจังเลยนะวันนี้โอเคบางดิ้นขี่เรือใช่ไหมครับโอเคเป็นเรืออะไรเรือไททานิคหรือเปล่าน้องหน้านั่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับโอเคไก่ปลามาครับวันนี้ไก่ปลามาเที่ยวทะเลครับอ๋อแล้วทำไมไม่เอาทรายเข้าไปในกระบะให้เต็มล่ะครับป้านี่พากไม่ค่อยเป็นเลยนะครับดูหลัดดูหลัดดูหลัดไอ้มีมันหัวเราะว่าป้าทำอะไรของมันเนี่ยทำไมไม่เล่นของเล่นล่ะครับอ๋อลมแรงจะตายนุกข้างหลังนุกเกาะอะไรนุกข้างหลังนุเห็นไหมนุมีข้างหลังนุข้างหลังก็เรียกว่าเกาะหนูเกาะแมวเกาะหนูมันอันใหญ่กว่าเกาะแมวมันอันเล็กวันนี้เห็นไหมธงแดงนุธงแดงแปลว่าอะไรลมพัดแรงใช่ไหมลูกมันเล่นน้ำทะเลไม่ได้แหละเนี่ยใช่ลองไปเล่นทรายกันดีกว่าวันนี้อาดินใส่เสื้อสีอะไรลูกสีเหลืองแปลว่าอะไรไดโนเสาร์ใช่ไหมลูกอ๋อน้องหน้าไปไหนแล้วน้องหน้าใส่เสื้ออะไรลูกหน้าใส่เสื้ออะไรลูกมาโพนี่ใช่ไหมลูกมาโพนี่เป็นสีชมพูมาโพนี่กับไดโนเสาร์รวมร่างต่อสู้กับอะไรก็อดซิลล่าโอ้ลมก็แรงนะเล่นน้ำทะเลไม่ได้ก็เล่นทรายกันดีกว่าใช่ไหมลูกอยากฝังทรายไหมอยากฝังทรายก็ต้องขุดแหละจอบก็ไม่ปาแล้วจะขุดยังไงขุดกับอะไรเราใจทรายได้ไหมลูกใจไม่ได้ใช่ไหมลูกน้องอาน่ามาทำไมโอ้เต็มหน้าจอเลยสวยจังอะไรเนี่ยไปเล่นทรายไปเล่นทรายไปเร็วถ่ายไอ้มีไม่ให้ถ่ายติดหน้าไอ้มีบอกไม่อยากจะออกกล้องกลัวคนเห็นเดี๋ยวเราไปดูไอ้นั้นดีกว่าไหมนางเงือกมันจะมีนางเงือกอยู่นี่ป้าก็เคยไปดูนางเงือกตอนสมัยเด็กๆไม่รู้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมเมื่อก่อนนางเงือกนั้นมันตัวเล็กเพราะตอนนี้น่าว่าตัวใหญ่แล้วไม่เคยไปนานแล้วใช่ไหมนางเงือกเดียวกันเลยตอนนี้แดดยังร้อนอยู่เราต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะโอ้มีคลื่นซัดอะไรมาเยอะแยะเลยนะขยะหรือเปล่าลูกนะทำไมเขาต้องทิ้งขยะและขยะเต็มหาดเลยเนี่ยใช่ไหมลูกแต่เรามาเล่นตรงนี้ไม่มีขยะนะมีแต่ทรายลองขุดดินดูว่ามีหอยไหมหอยมีหรือเปล่าที่อาดินขุดนั้นมีหอยไหมไม่มีหอยลมแรงนะน้องหน้าทำไมอีกน้องหน้าน้องหน้าข้างหลังนุกก็เรียกว่าโรงแรมอะไรโรงแรมสงขลาสปิริตปิดเล่นจับหอยได้มั้งไหมหอยมีหอยไหมลูกนั่นก็เรียกหอยไอ้นั้นนะก็เรียกว่าหอยสองฝาเป็นหอยในตระกูลมอลลัสกา
Family Gin Yesterday ข้างในมันเป็นมีเนื้อด้วยแหละ มันเอามากินได้นะลูก ใช่ แต่ว่านี่มันตายแล้ว มันตายแล้ว มันมีแต่เปลือก มีแต่เปลือกลูก แต่หอยเยอะแยะเลยไปจับมาอีกไป มีไหม ไปจับมามีหอยอีกไหม ไปเร็วไปเร็ว น้องหน้าก็โทรศัพท์กันไป น้องหน้าโทรหาใครอ่ะอะไรน้องหน้า หล่อลิ้นแลบลิ้นทำไมหรอกอาจิ้นนี้ไปไหนแล้วอ่ะอาจิ้นไปไหนแล้วอ่ะเอามีเสียงกาด้วยไหนอาจิ้นอ่ะอาจิ้นไปไหนหรอโอ้ไปอยู่ตรงนู้นเลยจิ้นไปทำไมตรงนั้นน่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วจิ้นไปหาหอยนี่น้องหน้าขี่เรืออีกแล้วขี่เรือจิตดีลัดตูไม่มีบอกว่าลำคาญไอ้พ่อน้องหน้าเดินหาอะไรดิ้นเดินหาอะไรน้องหน้าขี่เรือใช่ไหมลูกเรือหรือกระบะทรายน่าจะเป็นกระบะทรายนะใช่ไหมลูกโอ้ยบางดิ้นเดินไปไกลแล้วไปหาอะไรก็ไม่รู้บางดิ้นอย่าไปไกลแรงเดี๋ยวหมาขอบบางดิ้นเดินไปนั่นหมาเห็นไหมมีหมาด้วยนะหมากบแล้วต่อเดียวนะ บางดิ้นบางดิ้นจับหอยได้ไหมมีไหมหอยมีหอยไหมจับหอยมาไปมีบินแล้วถ่ายไม่ได้เลยบางดิ้นมีหอยอะไรบ้างลูกเอามาใส่ในกระบะทรายเลยเดี๋ยวป้าจะอธิบายว่าเป็นหอยอะไรบ้างอันนั้นเขาเรียกว่าโอ้มีหอยหลายสีเลยโอ้มีหอยหลายสีเลยมีหอยแบบยึกยักแล้วก็มีหอยแบบเป็นสีด้วยโอ้มีหลายชนิดเลยเนาะอันไหนลูกอันนั้นน่าจะเป็นหอยนางรมไอ้นั้นหอยมือบางดิ้นนี่น่าจะเป็นหอยลายอันนั้นหอยสองฝาอันนั้นหอยแมลงภู่อันนั้นหอยฝาเดียวอันนั้นหอยแมลงภู่อันนั้นหอยอะไรก็ไม่รู้หอยหลอดป้ามั่วหรือเปล่าเนี่ยมีหอยเยอะแยะเลยเอาไปกินได้ไหมลูกมีแต่เปลือกมีแต่เปลือกกินยังไงอ่ะไม่มีว่ามาถ่ายรูปกันแล้วเนาะดูลัดดูลัดดูดูลัดดูลัดดูดูลัดดูลัดดู